วัสดีค่ะวันนี้ก็มาเช็คห้องนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเนาะหลายๆคนอาจจะแบบถามถึงห้องนี้ที่อยู่ที่ประเทศไทยยังอยู่นะคะ แล้วก็เราได้กลับมารีโนเวทถ้าทุกคนจำได้ห้องน้ำตรงนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ววันนี้ถือโอกาสจะมารูมทัวร์แบบ Empty Room Tour ให้ทุกคนดูกันว่าตอนนี้เรารีโนเวทอะไรไปบ้างแล้วก็ติดตามการเติบโตของที่นี่ด้วยกันนะคะ ไปดูด้วยกันเริ่มตั้งแต่เปิดห้องมาเลยนะคะ เราทำใหม่เนาะตรงครัวอันนี้ทำใหม่หมดเลยแบบวางระบบไม่ดีนะคะก็เลยทำใหม่แต่ทุกคนเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปไหมนี่เราเปลี่ยนพื้นใหม่ด้วยสวยมากหลักๆนะคะพื้นและกระเบื้องของห้องนี้คือจะได้มาจากปูนถาวรซึ่งการทำบ้านเป็นอะไรที่เข้าออกบุญถาวรเป็นบ้านหลังที่2เลยนี่ทุกคนเดี๋ยวทุกอย่างเราจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ใต้ description อีกครั้งนะคะคอนเซปต์ของห้องครั้งนี้คือเราอยากให้เป็นแบบ Paris Apartment ทุกคนก็เลยจะให้มีความอันนี้นิดหน่อยตกแต่งขอบเว้านะคะแล้วก็แบบครั้งนี้เราจะไม่ใช้ผ้าม่านเลยเราก็จะเน้นเป็นตัวหน้าต่างอันนี้นะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ามันเปิดได้ตัวพื้น SPC นะคะดีสวยมากทุกคนแบบตอนแรกคิดอยู่ว่าจะทำดีไหมแต่พอเปลี่ยนแล้วคือแบบประทับใจมากชอบมากเลยทุกคนแบบเท็กเจอร์มันสวยเหมือนไม้ซิงเลยแล้วมันเหมือนแบบอพาร์ตเมนต์ยุโรปจริงๆอะพอมารวมกับงานแบบงานสีงานตู้ตรงนี้ก็คือแบบส่งพื้นสุดๆทุกคนใครจำได้บ้างว่าพื้นแรกเป็นยังไงนี่นะคะ before และ afterทุกคนแบบเปลี่ยนแล้วห้องเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนน่ารักมากโซนตรงนี้ถ้าใครจำได้คลิปเก่าเมื่อก่อนจะเป็นตรงแบบซุ้มโค้งเนาะด้วยกฎของคอนโดเนาะก็ต้องตามเขาทำให้เราอะต้องทุบแล้วก็เอาเข้ามาแทนก็เลยทำเป็นแบบนี้แทนนะคะตอนนี้จะไม่มีโค้งและอินทีเรียก็น่ารักมากเขาทำแบบเป็นตู้สำหรับใส่ของได้ก็จะมีพื้นที่มากขึ้นนะคะตรงนี้นะคะคือเป็นสิ่งที่อยากทำให้พรีเซนต์ด้วยเพราะว่าเราทำเป็นบานแบบนี้ซึ่งสามารถปรับตรงนี้ได้นี่น่ารักมากเลยเปิดได้นะคะแล้วก็แบบสามารถทำแบบนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โอ้สวยมากชอบความแสงตรงนี้ทุกคนแบบถ้าเราเปิดก็จะให้แสงเข้าห้องมาแบบนี้นะคะน่ารักมากเราไม่เคยพาทุกคนออกไปดูระเบียงข้างนอกเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูระเบียงข้างนอกนะคะเพราะว่าทำใหม่แล้วสวยมากอันนี้ก็คือเป็นประตูที่ทำใหม่เหมือนกันนะคะนี่ทุกคนฟีลแบบยุโรปปะกระเบื้องอันนี้คือเป็นของแบรนด์เจลาโต้นะคะเคลเทอร่าเอ็มเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ด้วยนะคะแล้วกระเบื้องสวยมากแบบผิวยุโรปมากทุกคนจริงๆบ้านเรามีวัสดุสวยๆเยอะเลยคือคิดว่าไปบุญถาวรที่เดียวจบโอ้น่ารักมากโดนแสงสีทุกคนเดี๋ยวคิดว่าจะได้มีคลิปทำระเบียงแน่ๆแบบรอบนี้ปีนี้นะคะน่าจะได้มีการตกแต่งระเบียงเกิดขึ้นน่ารักมากๆเลยทีนี้มาที่ครัวกันบ้าง ครัวก็จะเป็นทรงเดิมนะคะที่แบบเราชอบเป็นตัว L จริงๆอะอยากได้เป็นแบบเข้าออกมาอีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนตัว L 2 ฝั่งแล้ว แต่พื้นที่เราไม่พอนะคะก็เลยจะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ยังมีโคมไฟเหมือนเดิมอันเดิมเลยอันนี้เราได้มือสองมานะคะครัวก็สวยมากวัสดุดีมากน้องตู้เย็นก็คนเดิมนะคะยังอยู่ตู้ตรงนี้นะคะที่จะออกไประเบียงเนาะอินทีเรียเขาก็ทำให้เป็นแบบตู้สำหรับใส่ของได้ด้วยซึ่งเรารีเควสว่าไม่เอาตัวจับเพราะว่าเราอยากให้มันแบบสมูทกันจริงๆตอนแรกจะเป็นตู้เปล่า
แต่ว่าอินทีเรียเขามองฟังก์ชันด้วยเขาก็เลยแบบดีไซน์มาให้สามารถใส่ของได้ซึ่งเราแบบแฮปปี้มากต้องขอบคุณทีมอินทีเรียมากทีมช่างด้วยที่แบบน่ารักมากส่วนตรงนี้นะคะก็จะสามารถเลื่อนใส่ของได้นี่แล้วเขาก็ทำแบบเป็นชั้นให้เราวางของได้เยอะมากแบบคิดว่าวางเครื่องครัวอะไรตรงนี้ก็ได้แฮปปี้มากยังเหลืออีกจุดก็คือตรงประตูนะคะเดี๋ยวเขาจะทาให้เป็นสีขาวก็เดี๋ยววันนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบกระเบื้องเนาะเราชอบกระเบื้องแบบนี้แล้วก็เป็นแบบหน้าบานคนละสีกับผนังห้องนะคะถ้าสังเกตคือหน้าบานกับผนังจะคนละสีแต่ว่าจะคล้ายๆกับตู้เย็นอันนี้น่ารักมาก proud to present แล้วก็จะมีแบบตู้ต่างๆอันนี้ก็เราให้เขาทำเป็นตู้สำหรับแอบเครื่องซักผ้าเนาะก็จะแบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะนี่ตรงนี้ก็จะไว้ไมโครเวฟเหมือนเดิมนะคะก็ขนมาจากเกาหลีแล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบไว้ใส่ของกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเข้าห้องมานะคะมันก็จะเป็นครัวเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มโค้งเนาะแต่เราก็เปลี่ยนเป็นแบบประตูแบบนี้นะคะซึ่งคิดว่ามันแบบวินเทจแล้วก็แบบยุโรปด้วยนะคะมุมตรงนี้นะคะคิดว่าจะวางตู้วินเทจที่แบบเราขนมาจากเกาหลีทุกคนแล้วคือเป็นตู้ที่สร้างตอนปีคศที่เราเกิดพอดีนะคะก็เลยตรงนี้เดี๋ยวจะน่ารักมากนะคะจะมีตู้นี่นะคะแล้วก็ประตูนี้ก็จะแบบจากทรงโค้งเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นประตูแล้วก็เข้าไปซ้ายขวาเป็นห้องน้ำห้องนอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องกันค่ะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวช่างจะมาเก็บให้อีกครั้งนะคะส่วนตรงนี้ก็เมื่อก่อนจะเป็นตู้ใส่เนาะเราก็ให้เขาดีไซน์เป็นตู้ทึบแทนเพื่อเก็บของนะคะด้านในก็ยังเป็นฟังก์ชันอะไรเหมือนเดิมนะคะแบบสามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เหมือนเดิมนะคะก็โอเคส่วนมุมนี้นะคะขวามือจะเป็นห้องน้ำซ้ายมือจะเป็นห้องนอนนะคะเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นประตูโค้งเนาะแต่ตอนนี้พอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็จะมองออกไปเห็นครัวแล้วแบบนี้ปึ้งสวยมากชอบมุมนี้มากเลยค่ะกลายเป็นมุมใหม่ที่ชอบเลยแบบเขาล้อกันกับตัวหมุดตัวอะไรตรงนี้นะคะเลยรู้สึกแบบเป็นฟิลที่สมใจมากๆทุกคนชอบก่อนจะไปห้องนอนนะคะก็จะขอแวบมาห้องน้ำก่อนนะคะตัวนี้ก็เป็นแบบ proudly present เพราะว่าเรากดแล้วก็แบกมาจากเกาหลีน่ารักมากเป็นแบบนี้นะห้องน้ำน่ารักมากที่สุดอยากจะบอกทุกคนว่าทุกอย่างในห้องน้ำคือปูนถาวรทุกอย่างแบบไปที่เดียวจบแล้วตอนแรกก็แอบกังวลว่าโอ้ยสีจะโอเคไหมพอมาอยู่ในห้องเนาะเพราะว่าเราอะสั่งงานจากออนไลน์ใช่ป่ะเราไม่เห็นของจริงอะไรเลยแต่สรุปพอมาเห็นห้องน้ำจริงๆแล้วคือว้าวมากทุกคนแบบสวยมากให้ดูแบบสีแบบน่ารักมากอะพื้นห้องน้ำก็ด้วยนะคะนี่นะคะเราเลือกเป็นแบบสีอย่างนี้เพราะว่ามันจะดูไม่สกปรกง่ายนะแล้วก็ไม่ลื่นด้วยค่ะแล้วก็ปูเหมือนกันเลยทั้งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะแล้วก็ครั้งนี้เราจะไม่มีแบบตัวฉากกันเพราะเรารู้สึกว่าทำความสะอาดยากนะเราก็เลยใช้เป็นแบบเป็นม่านค่ะแล้วก็รู้สึกว่าฟีลวินเทจกว่าใช่นี่นะคะตู้อ่างของเจลาโต้บาร์น่ารักมากคือเราอยากได้เป็นสีอยู่แล้วแต่เราก็กลัวเนาะว่ามันจะเข้าไหมแบบเพราะว่าฟิลห้องน้ำวินเทจมันจะต้องแบบอ่างเป็นสีน่ารักเนาะทุกคนแล้วคือมันน่ารักกว่าที่คิดมากแบบแบบตู้ส่งกระเบื้องส่งตู้ส่งประตูส่งอะไรทุกอย่างน่ารักมากแบบมากๆทุกคนแล้วแบบพื้นที่จัดเก็บเยอะมากแล้วเขาจะมาพร้อมเซ็ตกระจกนะคะซึ่งในกระจกก็สามารถใส่ของได้อีกน่ารักมากแล้วฟังก์ชันกระจกคือแบบน่ารักทุกคนมีกระจกในกระจกอีกนะคะนี่ที่สามารถแบบ
จะเอ เปิดออกมาได้ แล้วก็ใส่ของเกี่ยวของอะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้แบบชอบมากชอบฟังก์ชันอันนี้มากๆเลยตู้นี้แบบทุกคนคิดไม่ผิดที่ซื้อเลยเขาก็จะแบบเป็นเซตติดผนังแบบนี้นะคะน่ารักมากแบบฟังก์ชันดีมากแล้วข้างใต้เขาก็จะมีไฟให้เนาะนี่ส่วนน้องสุขภัณฑ์นะคะคือเราชอบเพราะว่าดีไซน์มันแบบน่ารักมินิมอลเนาะจริงๆกดสั่งไปจากในเว็บแล้วก็เพิ่งจะได้ไปดูที่บุญถาวรอีกครั้งหนึ่งแล้วแบบพนักงานแนะนำว่าวัสดุคือเป็นแบบจากยุโรปอะไรแบบนี้เลยแล้วแบบเป็นของแบรนด์ Bath and Body นะคะคุณภาพคือไม่ต้องกังวลเลยแล้วอันนี้คือแบบกดตรงนี้นะคะคือตอนนี้มันยังไม่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าชอบมากแล้วผิววัสดุเขาจะเป็นแบบผิวด้านนะคะเป็นแบบเนื้อสัมผัสด้านๆนะก็ให้ความรู้สึกที่แบบน่ารักมากชอบมากๆแบบอยากป้ายยาต่อมากพวกนี้นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักนะทุกคนแบบคือของที่ลงทุนแล้วไม่เสียหายไม่เสียดายนี่นะคะโดยรวมก็ประมาณนี้เลยน่ารักเดี๋ยวจะพาทุกคนมาแต่งห้องน้ำด้วยกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้แบบให้เป็นมินิมอลวินเทจตามสไตล์เรานะนี่อันนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำเรากระเบื้องสวยมากทุกคนเราชอบที่มันเป็นฟิลแบบไม่เหมือนกันทุกแผ่นนะคะแบบความเท็กเจอร์สีของแต่ละแผ่นคือแบบอ่อนเข้มไม่เท่ากันแล้วมันดูแบบห้องมีมิติมากขึ้นนะคะไปต่อที่ห้องนอนค่ะห้องสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นลูกบิดเหมือนกันเนาะกับห้องน้ำจริงๆก็คือจะต้องลอยไฟนะคะแบบจุ้งแล้วก็ลงมาตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เหมือนไฟห้องนอนมีปัญหาอยู่ก็เลยยังรออยู่นะคะเดี๋ยววันนี้ช่างจะเข้ามาทำให้ใหม่ตัวห้องนอนก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเราก็ติดม่านอันนี้เหมือนกันกับข้างนอกนะคะแล้วแบบแสงตรงนี้คือสวยอะทุกคนชอบมากส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมุมเดิมเลยไม่ได้มีปรับแก้อะไรมากแต่ว่าเราได้เปลี่ยนแอร์ใหม่เนาะเพราะว่าแอร์เก่าแบบอยู่ตรงนี้แล้วค่อนข้างมีปัญหานะคะแต่โดยรวมก็คือชอบมุมนี้ด้วยมุมตู้เสื้อผ้านะคะก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าให้เขาแบบพ่นสีหน้าบานใหม่แล้วก็เดินฝ้าตรงนี้ใหม่เพื่อทำแอร์นะคะใช่แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาแต่งกันห้องนอนก็คงจะไม่มีอะไรมากนะคะนี่ทุกคนประตูของเกาหลีก็คือจะล็อกอย่างนี้นะคะนี่น่ารักมากเราชอบฟิลแบบพอเปิดมาแล้วเป็นแบบเนี้ยน่ารักมากก็เดี๋ยวรอติดตามการแต่งห้องของปีนี้นะคะด้วยกันด้วยนะมีเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นมากที่แบบขนมาจากเกาหลีแล้วน่าสนใจมากก็อยากจะให้ทุกคนอยู่ด้วยกันเติบโตไปด้วยกันก่อนนะน่ารักดูห้องเสร็จแล้วเราคือชอบมากแบบแฮปปี้มากแล้วก็ทุกครั้งที่มาดูห้องคืออินทีเรียทำเรียบร้อยมากแบบช่างรับเหมาก็เก็บงานเรียบร้อยทุกครั้งไม่เคยมีปัญหาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญใครทำบ้านแนะนำมากๆคือบุญถาวรเลยค่ะแบบเลือกซื้อในอินเทอร์เน็ตก็ได้จากเราที่คืออยู่เกาหลีแล้วก็สั่งออนไลน์ทุกอย่างแบบได้เป๊ะๆตามสีตามอะไรหน้าเว็บเลยนะคะคือชอบมากหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็หายคิดถึงกันบ้างเนาะเพราะว่าอยากมาลงคลิปให้หายคิดถึงแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะมาแต่งแต่ละห้องไปด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะหวังว่าปีนี้เราจะได้แต่งห้องกันแบบสนุกแน่นอนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย